เหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นในซอยเล็กๆของอิเทวอนข้างโรงแรมแฮมิลตันแหล่งท่องเที่ยวยามราตรีชื่อดังใจกลางกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ซึ่งย่านอิเทวอนโดยปกติเป็นสถานที่โด่งดังในการจัดงานฮาโลวีนอยู่แล้วและปีนี้เป็นปีแรกที่มีการจัดงานแบบไร้ข้อบังคับเรื่องมาตรการป้องกันโควิด -19 จึงมีประชาชนจำนวนมากพากันมาเฉลิมฉลองซึ่งซอยที่เกิดเหตุเป็นซอยที่อยู่หน้าสถานีรถไฟใต้ดินทำให้คนส่วนใหญ่เลือกเดินเข้ามาในซอยนี้ก่อนเพราะใกล้และเป็นเส้นทางไปร้านผับบาร์ชื่อดังหลายร้านประกอบกับพื้นทางเดินในซอยมีลักษณะเป็นทางลาดเมื่อมีคนเข้ามาแออัดกันเยอะขึ้นในซอยแคบๆแบบนี้จึงเกิดการเบียดเสียดกันขึ้นพอเริ่มมีการล้มลงจากด้านบนทำให้ฝูงชนล้มลงเป็นโดมิโนทับกันไปจนถึงด้านล่างเหตุเกิดในค่ำวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 หลังจากที่คนนับหมื่นไปรวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนจนเป็นเหตุทำให้มีคนล้มพับทับกันจนขาดอากาศหายใจเป็นจำนวนมากมีผู้เสียชีวิตมากถึง 155 รายและได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย 82 รายทำให้บรรยากาศความสุขในวันก่อนฮาโลวีนนี้กลายมาเป็นความสลดไปทั่วโลกในคลิปนี้เราจะมาบอกเล่าเพื่อให้เข้าใจสาเหตุและวิธีการเอาตัวรอดหากคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จะเอาตัวรอดได้อย่างไรโดยเป็นคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่ชื่อจีคีสติลผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยจากฝูงชนจากมหาวิทยาลัยซัฟฟอร์กของอังกฤษบอกกับสำนักข่าว The Washington Post ว่ากรณีที่เกิดขึ้นในอิเทวอนอาจเรียกได้ว่าคือการเบียดกันตายหรือในที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า crowd crush หรือ circ แต่ไม่ใช่การเหยียบกันตายอย่าง stampedeเพราะ stampede จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ยังมีบริเวณให้คนสามารถวิ่งหนีได้โดยสตีลเคยอธิบายเรื่องนี้กับสำนักข่าวอเมริกัน NPR ว่าในขณะที่ผู้คนล้มลงและพยายามลุกขึ้นแขนและขาของพวกเขาจะถูกแรงกดทับบีบให้บิดเข้าหากันทำให้เลือดถูกส่งไปเลี้ยงสมองในปริมาณที่ลดลงหลังจากนั้น30 วินาทีผู้ประสบเหตุจะหมดสติในทันทีและจะเข้าสู่ภาวะขาดอากาศหายใจในเวลาประมาณ6 นาทีซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตส่วนพอล เวอร์ไทเมอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยฝูงชนแนะนำเป็น7 อย่างว่า 1. เมื่อเข้าไปในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่มีคนรวมกันอยู่จำนวนมากควรสังเกตทางเข้าออกของสถานที่นั้นๆรวมถึงช่องทางอื่นๆที่อาจใช้เป็นทางออกได้เช่นทางออกฉุกเฉินหรือทางเดินที่แยกออกจากทางเดินหลักซึ่งสามารถเดินทะลุไปยังเส้นทางอื่นได้เพราะโดยธรรมชาติแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์คับขันคนส่วนใหญ่จะพากันเดินกลับไปยังทางเข้าที่พวกเขาเดินเข้ามาการใช้เส้นทางเลี่ยงอาจช่วยให้สามารถออกจากที่เกิดเหตุได้ง่ายและเร็วกว่า 2. กรณีเกิดในบริเวณที่เป็นพื้นที่แคบมีลักษณะเป็นคอขวดควรประเมินสถานการณ์ตรงหน้าว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดข่าวคลัชหรือไม่หากสัมผัสได้ถึงความเสี่ยงหรือเริ่มมีความรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวหายใจไม่สะดวกพยายามมองหาที่โล่งและออกจากจุดที่เบียดเสียดหนาแน่นให้เร็วที่สุด 3. จุดนี้มักเป็นจุดพลาดเพราะคนส่วนใหญ่เมื่อเริ่มมีความรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวมักจะดันทุรังอยู่ในสถานที่นั้นต่อเพราะไม่อยากพลาดกิจกรรมหรือสิ่งที่พวกเขาสนใจเมื่อรู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นว่าต้องติดอยู่ในฝูงชนไม่สามารถออกไปได้ซึ่งนั่นเป็นการตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดซึ่งจะนำไปสู่เหตุการณ์อันน่าเศร้าในที่สุดได้ 4. หากติดอยู่ในฝูงชนไม่สามารถออกไปได้ให้พยายามรักษาสมดุลของร่างกายเอาไว้ไม่ให้ล้มลงเพราะถ้าพลาดล้มลงไปแล้วโอกาสที่จะลุกขึ้นมายากมากหากจำเป็นต้องเคลื่อนที่ให้เคลื่อนที่ไปตามคลื่นฝูงชนอย่าพยายามต้านหรือเดินสวน 5. ใช้วิธีการแบบหีบเพลงคือเลี่ยงการไหลตามฝูงชนไปในแนวตรงเพราะเสี่ยงที่จะถูกดันมากขึ้นจนหกล้มได้แต่ให้ค่อยๆขยับเป็นแนวเส้นทะแยงมุมหาจังหวะค่อยๆแทรกตัวออกมาจากกึ่งกลางคลื่นฝูงชน 6. ยกแขนขึ้นในลักษณะตั้งการระดับอกโดยเว้นระยะห่างเล็กน้อยเพื่อป้องกันอวัยวะภายในถูกบีบอัดหรือกดทับเพราะถ้าหากหน้าอกขยายไม่ได้ก็เท่ากับว่าหายใจเข้าไม่ได้นั่นเองคนก็จะหมดสติและหากขาดอากาศนานเกิน 3-5 นาทีอาจทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ควรพยายามเว้นพื้นที่ให้ทรวงอกได้มีพื้นที่ขยายตัวสำหรับหายใจได้พยายามควบคุมการหายใจให้เป็นปกติหรือใกล้เคียงกับปกติให้มากที่สุดซึ่งวิธีการนี้จะสามารถช่วยให้คุณหายใจได้สะดวกเต็มที่และมันก็ยังพอที่จะถ่วงเวลาเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดออกมาได้ 7. สำคัญคือต้องระวังอย่าปล่อยให้ตัวเองไหลไปติดแนวกำแพงหรือผนังหรือรั้วเพราะจะกลายเป็นทางตันที่คุณไม่สามารถไปต่อได้และจะถูกคลื่นฝูงชนบีบอัดด้วยแรงมหาศาลจนหายใจไม่ออก
แต่อย่างไรก็ตามการหลีกเลี่ยงไม่นำตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากแออัดและคับแคบเพื่อเลี่ยงการเกิดเหตุการณ์น่าเศร้าสลดนั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดครับผม